ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยเวลา 8 นาฬิกาได้เห็นเหตุการณ์ว่าทำไมคนเราฟังเสียงแล้วทำให้เกิดอารมณ์ต่างๆจึงเกิดความสงสัยว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นซึ่งตัวผมเองก็เป็นคนชอบหลับในเวลาที่ดูหนังแต่เวลาที่ดูหนังที่ไม่มีเสียงผมกลับไม่หลับเขาจึงได้ศึกษาเรื่องเสียงกับเพื่อนๆและจึงไปค้นคว้าตามห้องสมุดและได้ปรึกษากับอาจารย์ผมเห็นว่าทำไมคนที่ฟังเสียงต่างๆจึงมีอาการคล้อยตามไปกับเสียงที่เขาได้ยินให้ลองฟังเพลงนี้ดูในเนื้อเพลงมีทั้งความสดใสมัวหมองทำให้คนทั่วโลกชอบมันบางคนชอบเพราะมันไพเราะบางคนชอบเพราะมันคือเพลงของศิลปินที่ตนชอบผมเป็นคนที่ดูหนังแล้วหลับแต่ถ้าดูแบบไม่มีเสียงผมกลับไม่หลับตอนที่คุณหลับใช่ว่าจะไม่เกิดการสื่อสารหรือตอนคุณดูหนังเงียบแล้วไม่หลับมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีเสียงนะแต่ภาพที่คุณเห็นนั้นได้เข้าสู่สมองและสมองก็สร้างสัญญาณตรรกะในการดำเนินของหนังที่จะเกิดในอนาคตจากสมองของคุณจากการปรึกษาอาจารย์ครั้งนั้นเขาและเพื่อนๆจึงได้ไปตามสถานที่ต่างๆที่มีเสียงต่างๆและผู้คนมากมายไม่ว่าจะเป็นสถานที่บันเทิงคอนเสิร์ตยังคิดถึงเธอนะชีวิตที่มีเธอวันคืนเหล่านั้นช่างมีความหมายวันท้องทะเลก็ฟุ้งแสนไกลบอกเธอได้ไหมยังคอยคล้ายเธอลืมไปหมดแล้วคำสัญญาวันเก่าว่าไม่นานคงกลับมาต่อให้อีกหมื่นฟ้าไกลกันกันไว้รักยังเหมือนเก่าความคิดถึงไม่เคยจางหายไปเป็นจังได๋ล่ะน้องความรักเป็นจังได๋ล่ะน้องความรักงานศพ
พื่อจะให้เห็นว่าอารมณ์ต่างๆของคนในสถานที่ต่างๆเขาจึงเห็นว่าภายในงานศพมีผู้คนมากมายบางคนร้องไห้บางคนเศร้าโศกบางคนไม่รู้สึกอะไรและบางคนนั่งเล่นโทรศัพท์เขาจึงนึกถึงคำพูดของอาจารย์เสียงเหล่านั้นรับรู้กันอย่างเป็นสากลว่าได้ยินเสียงประเภทต่างๆทำให้เกิดความสุขความเคารพซาบซึ้งเศร้ามันจึงกลายเป็นประเพณีและวัฒนธรรมเมื่อคนฟังได้ยินจึงเกิดความรู้สึกอย่างอัตโนมัติผมจึงเข้าใจว่าเสียงในปัจจุบันที่ผู้คนฟังมันคือความรู้สึกที่เกิดอย่างอัตโนมัติแต่กลับไม่ได้ยินโดยไม่ได้ผ่านความคิดของสมอง